สบายดีทุกคนเลยวันนี้ก็เข้ามาเบิ่งมันต้นที่เอาอ้อยไว้เนาะอาทิตย์หนึ่งแล้วกินสาลีเกือบหมดเลยเอาใส่เต็มบังแล้วมันกินแต่หน่อยเดียวเนาะเอาใส่อยู่ในหูนี่น่าจะขี่ตัวยังบุเลยอาจจะตัวนูไว้เนาะเขาสิลงไปเฝ้าต้นมะไข่ก่อนเนาะเขาขึ้นมาเขาเห็นต้นมะไข่ต้นหนึ่งเบิ่งตอนกลางคืนจังสิมาการต้นนูเบิ่งโอเคเนาะตอนนี้เราก็มานั่งต้นมะไข่แล้ว4 โมงแล้วเนาะตอนนี้ก็ติดตามไปนำกันเด้อว่าสิมีตัวยังเขาบ่เรียบร้อยถึงแล้วโอเคตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะลงมาสอกตัวเล่นเมื่อกี้เขายิงตัวหอกตัวหนึ่งเนาะคือว่าในใส่อึกละถึกจังๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามาสอกเบิ่งแล้วก็บ่เห็นเนาะบ่เห็นมันตกเบิ่งทรงคือสิว่าตายมันแลนเข้าบัดนี้นะแต่ว่าเบิ่งจะได้ก็บ่เห็นสิสอกตัวกระเล่นเบิ่งว่าสิเห็นบ่เขายิงไป3 ตัวโอเคเนาะตอนนี้เขาก็มาขึ้นมาบนพักเขาแล้วเนาะนี่เนาะเขาสินอนนี่แหละมื้อนี้นี่มานำน้องชาย2 คนก็สอกเห็นแต่ตัวเดียวเนาะตัวเล่นเขายิงตก3 ตัวที่แท้ก็ตก2 ตัวนะตัวหนึ่งมันขางอยู่ต้นไห้นั่นแหละอีกตัวหนึ่งแหละสอกบ่เห็นแต่ตัวเดียวสิพากันเฮ็ดกินข้าวแล้วก็จังสิไปเบิ่งมันต้นแล้วก็ไปเบิ่งต้นมะไห้อีกเนาะปิ่งตัวเล่นเนาะตัวเล่นก็ตัวเดียวสิ2 คนตัวเล่นตัวเดียว มื้อนี้ เขายิงตัวหอกกันเนาะมันมาแล้วมันไป
ไปกินอยู่งานลุมแล้วเขาบ่เห็นบัดที่หนึ่งเขาจอบไปยิงแล้วบ่ถึกบัดนี้ถึกใหม่อยู่ทางหน้าเขาหันแล้วก็เขากลับมานั่งบนเขานั่งหันแล้วก็มันขึ้นมาต้นหมากไห้เนาะแล้วเขายิงบัดที่หนึ่งก็บ่ถึกจักเป็นยังบัดยิงตัวเล่นแล้วว่าบัดเดียวแล้วก็เขายิงบัดที่สองแล้วยิงใส่เอิกมันเนาะถึกแต่ว่ามันแบบไม่อยากตายนะมันดินตายแล้วก็มันแลนไปข้างต้นไม้แล้วก็ไตจะได้ก็บ่เห็นเสียดายชุดมันนี่มือเสาเอาไหมโอเคสบายดีตอนเสาร์นี้มากินข้าวจีแล้วก็จะไปนั่งต้นไห้แล้วนะต้มนำกินกาแฟก่อนเจอกันอยู่ต้นไห้โอเคตอนนี้ก็5:30แล้วนะประจำที่แล้วเดี๋ยวติดตามไปทำกันตอนเสาร์นี่สิมีตัวหอกเขาบ่
โอเคเนาะตอนนี้ก็9 โมงละนกก็บ่อยากมาละเฮายิงหลายแน่เนาะมันย่านแน่ต้นนี้บ่ไกลปานใดประมาณ10 ปลายเมตร20 เมตรนี่แหละลมเฮาก็สิหมดแล้วเนาะยังแต่น้อยเดียวก็มื้อนี้ยิงไปประมาณ30 ปลายบาทนี่แหละซอกเบิ่งก่อนว่าสิเห็นจักตัวเนาะโอเคเนาะตอนนี้ก็ลงมาฮอดห้วยแล้วสรุปผลงานของเฮามื้อเช้านี้เนาะได้ตัวนกหน่อยประมาณ20 ปลายตัวแล้วก็นกเขียวนี่4 ตัวนกดำนี่นกหยังบ่ตัวเล่นตัวนึงเนาะตอนเช้าเฮายิงก็ตัวฮอกนี่เฮายิงได้แต่มื้อบ้านแหละแล้วก็มาซอกเห็นตอนเช้าเนาะมื้อบ้านนี่ซอกบ่เห็นคลิปนี้ก็มีแต่ซ้ำนี้แหละเจอกันคลิปหน้า